หลังบ้านให้กันละตรงโต๊ะแดงเลยโต๊ะแดงโต๊ะแดงเลยตัวได้ดีมากเลยด้วยกันนะนี่คิดว่าเขารักเธอไงเธอต้องเวียนมาหาตลอดเวลาถ้าไม่รักไม่บาหรอกก็ไล่เขาไปอยู่เรื่อยอ่ะผมก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงเวลาที่มันเอาอะไรผมเอาน้ำมาที่เรามาไม่มีคน
16ได้ไหมฮะไม่ได้ครับ16ลูกเอากลับบ้าน นี่ครับ14 16ลูกกลับบ้าน ให้กันละ16ลูกกลับบ้านผมแค่อาหารแค่คนอาหาร2 นิดและชาเย็นอาหารเอาพริกด้วยนะครับให้กันละ16ลูกกลับบ้าน ลูกแมวเป็นการ 16ลูกกลับบ้านให้กันแล้วใช่ไหม50ยัง2 เส้นนะคะได้ค่ะ เดี๋ยวใส่ในถุงให้ได้เลยนะคะ母子生煎， ขายที่ก่อนเหรอ 不，类似于母子生 ใส่ 煎。 พริกทุกอย่าง45 บาท 出来的。 ไม่ไหนไม่ไหนของทางนู้น ของลูกค้าเท่าไหร่คะ 10 ลูก 10 ลูก 10 ลูก ใส่